ฮังการีกำลังประเมินบทบาทของตนในนาโตอีกครั้งเนื่องจากไม่อยากมีส่วนร่วมในการกระทำที่อาจจะเกี่ยวข้องกับรัฐสมาชิกในความขัดแย้งของยูเครนและนำไปสู่การปะทะโดยตรงกับรัสเซียโดยนายวิกเตอร์เออร์บานนายกรัฐมนตรีของฮังการีได้ให้สัมภาษณ์ว่าประเทศของเขาถูกนาโต้ปลดออกจากประเทศผู้ที่ไม่มีบทบาทในส่วนร่วมกลุ่มทหารที่นำโดยสหรัฐเนื่องจากจุดยืนที่มีต่อยูเครนและบูดาเปสต์ก็กำลังดำเนินการทางกฎหมายเพื่อรักษาสมาชิกภาพของนาโต้เอาไว้โดยขอสงวนสิทธิ์ที่ไม่เห็นด้วยงดเข้าร่วมปฏิบัติการของนาโต้เออร์บานกล่าวว่าตำแหน่งของฮังการีต้องได้รับการนิยามใหม่ทนายความและเจ้าหน้าที่ของเรากำลังดำเนินการเพื่อให้ฮังการีดำรงอยู่ต่อไปในฐานะสมาชิกของนาโต้โดยไม่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมของนาโต้นอกอาณาเขตของกลุ่มเราจำเป็นต้องสร้างแนวทางใหม่ซึ่งเป็นคำจำกัดความใหม่สำหรับจุดยืนของเราในฐานะกองกำลังสนับสนุนสันติภาพภายในนาโต้ตามที่เออร์บันระบุมีความคล้ายคลึงกันระหว่างความขัดแย้งในยูเครนกับบรรยากาศก่อนสงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้กรุงบรัสเซลส์และวอชิงตันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งโดยตรงอาจจะเกิดขึ้นได้ยุโรปได้เตรียมการเข้าสู่สงครามอย่างช้าๆเออร์บันกล่าวเสริมด้วยว่ามีคณะทำงานภายในนาโต้ที่กำลังประเมินวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าไปมีส่วนร่วมในความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่เออร์บันเตือนว่าผลลัพธ์สุดท้ายอาจเป็นความขัดแย้งโดยตรงระหว่างสหภาพยุโรปนาโต้และรัสเซียซึ่งเป็นโอกาสอันเลวร้ายเนื่องจากความขัดแย้งจะเกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์มีคนกล่าวกับตนว่าทำไมแทนที่จะแยกความขัดแย้งนี้ออกเพราะมันเป็นสงครามระหว่างชนชาติสลาฟแต่เรากลับเลือกที่จะเข้าสู่สงครามเออร์บันยังบอกอีกว่านาโต้ถูกตั้งขึ้นมาก็เพื่อปกป้องรัฐสมาชิกจากผู้รุกรานไม่ใช่ทำสงครามนอกอาณาเขตของตนรัฐตะวันตกมักอ้างว่ารัสเซียสามารถโจมตียุโรปได้หากเอาชนะยูเครนแต่โอกาสที่ยูเครนจะชนะนั้นน้อยมากเขามองว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้ออ้างที่จะกระโจนเข้าสู่สงครามโดยตรงกับรัสเซียทีนี้ฮังการีคัดค้านเงินทุนและการส่งอาวุธของนาโต้แก่ยูเครนตั้งแต่เริ่มความขัดแย้งในเดือนกุมภาพันธ์ฮังการีไม่ได้ส่งอาวุธใดๆไปยังเคียฟและไม่อนุญาตให้ใช้ดินแดนของตนในการส่งมอบแม้ว่าจะได้รับแรงกดดันจากทั้งบรัสเซลส์และวอชิงตันก็ตามบูดาเปสต์ยังเรียกร้องให้มีการหยุดยิงและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการทูตขณะที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลของเยอรมนีบอกว่าหากเกิดความขัดแย้งระหว่างนาโต้กับรัสเซียจะต้องไม่ใช่เรื่องของยูเครนผู้นำเยอรมันมีความเห็นที่ไม่ตรงกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสที่ยังยืนยันว่าทางเลือกในการส่งทหารนาโต้เข้าไปยังยูเครนต้องไม่ถูกเขี่ยทิ้งชอลเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญคือต้องทำให้ชัดเจนว่านาโต้ไม่ได้แสวงหาการเผชิญหน้ากับรัสเซียและเราจะไม่ทำอะไรก็ตามที่อาจจะเปลี่ยนเราให้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงขณะที่ RIA Novosti รายงานว่ามิคาอิลเชเรเมตรองผู้อำนวยการสภาดูมาจากภูมิภาคไครเมียและสมาชิกคณะกรรมการความมั่นคงกล่าวเรียกร้องให้เจนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ให้ยกเลิกข้อจำกัดอย่างบ้าคลั่งบางประการกรณีไฟเขียวให้ยูเครนโจมตีดินแดนรัสเซียได้ก่อนหน้านี้สโตเทนเบิร์กให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร The Economist เรียกร้องให้พันธมิตรยกเลิกข้อจำกัดบางประการของเคียฟในการโจมตีเข้าไปดินแดนของรัสเซียด้วยอาวุธของตะวันตกเชเรเมตบอกกับ RIA Novosti ว่าการเรียกร้องของสโตเทนเบิร์กถูกกำหนดด้วยความปรารถนาที่จะโจมตีรัสเซียไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมาที่หายนะอาจจะเกิดขึ้นกับประชากรของประเทศตะวันตกสโตเทนเบิร์กกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ความขัดแย้งในยูเครนลุกโชนยิ่งขึ้นพร้อมกับเปลี่ยนยุโรปให้กลายเป็นสนามรบรัสเซียเชื่อว่าการจัดหาอาวุธให้ยูเครนจะเป็นการขัดขวางสำหรับข้อตกลงนี้ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเทศนาโต้และนาโต้กำลังเล่นกับไฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟลอฟตั้งข้อสังเกตว่าอุปกรณ์ใดๆที่เป็นอาวุธสำหรับยูเครนจะกลายเป็นเป้าหมายอันชอบธรรมตามกฎหมายสำหรับรัสเซียสหรัฐและนาโต้เกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งนี้ซึ่งไม่เพียงแต่ในการจัดหาอาวุธให้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการฝึกอบรมบุคลากรในอังกฤษเยอรมนีอิตาลีและประเทศอื่นๆเครมลินระบุว่าการจัดหาอาวุธให้ยูเครนจากตะวันตก
ไม่ได้มีส่วนช่วยในการเจรจามิแต่จะส่งผลเสียตามมาเท่านั้นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ